คนที่สร้างกับคนที่ขยายเป็นคนละคนกันงานนี้แหละมันเริ่มมีความแบบผลประโยชน์มันไม่โอเคอะเพราะว่าเรย์ คร็อกคนที่เป็นคนขยายอาณาจักรแมคโดนัลด์นะคะเขาบอกว่าเขาออกแรงเยอะมากๆแต่ว่าผลตอบแทนที่เขาได้มันไม่แฟร์เลยพี่น้องแมคโดนัลด์ที่เป็นคนสร้างแบรนด์แมคโดนัลด์นี้ขึ้นมาเนี่ยควรจะเปลี่ยนสัญญาแล้วให้เงินที่มันแฟร์กับเขามากกว่านี้ซึ่งแน่นอนนะคะว่าพี่น้องแมคโดนัลด์เนี่ยไม่โอเคไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นค่ะมันก็เลยทำให้งานนี้นะคะเรย์กับแฮร์รี่ที่เขาเป็นคู่หูกันเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนไม่ว่าจัดไปแล้วอย่ามาร้องทีหลังก็แล้วกันซึ่งคลิปนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้ดูวิธีการแก้เผ็ดกันแบบแสบๆมันๆแล้วเนี่ยนะคะเรายังจะได้รู้อีกว่ารักแท้แม้เวลาจะผ่านไปคนที่ใช่มันก็ใช่อยู่ดีเกี่ยวอะไรวะเนี่ยสนับสนุนข้อมูล McDonald EP 2 กับช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันเลยหรือว่าที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะแล้วช่องเราเนี่ยมีระบบสมาชิกแล้วนะมาเป็นสมาชิกช่อง Sai Money Monster กันได้เลยขอบคุณค่ะต่อเลยนะจะไม่รีแคปภาคหนึ่งใครยังไม่ได้ดูไปกดดูกันได้เลยคือเนี่ยไซเล่ามาถึงตอนที่เรย์ คร็อกคนที่เป็นคนขยายอาณาจักรนะกับคู่หูเขาไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่นะคะแล้วก็เด็กน้อยเฟร็ดที่เขาเพิ่งจะเอามาทำงานด้วยเนี่ยนะคะขยายอาณาจักรแมคโดนัลด์กันได้แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยแล้วพอขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มจะรู้สึกว่ามันต้องใช้เงินมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นมันขยายต่อแบบยั่งยืนไม่ได้ก็เลยไปบอกพี่น้องแมคโดนัลด์คนที่เป็นคนสร้างแมคโดนัลด์ขึ้นมาเนี่ยนะคะว่าต้องเปลี่ยนตัวเลขในสัญญาหน่อยค่าตอบแทนที่ให้มาเนี่ยมันไม่พอค่าเปิดแฟรนไชส์ที่ละ$950แล้วก็ได้ส่วนแบ่งจากรายได้แค่ 1.4% น้อยไปซึ่งแน่นอนพี่น้องแมคโดนัลด์บอกว่าไม่เปลี่ยนจ้ะเอาตัวเลขนี้แหละมันดีอยู่แล้วของสิเสียงในหัวของเรย์ คร็อกค่ะหลังจากนั้นเรย์เขาก็เลยต้องเริ่มคิดหนักแล้วว่าเฮ้ยมันต้องหาวิธีสร้างรายได้ทำเงินให้ได้มากกว่านี้ดีวะไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วเขาก็คิดว่าที่สำคัญนะไอพี่น้องแมคโดนัลด์เนี่ยแหละตัวอุปสรรคเลยเพราะว่าในการที่เรย์ตั้งเป้าว่าอยากจะขยายแมคโดนัลด์ให้มันแบบใหญ่แบบตั้งไปทั่วสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาทั้งที่ลงแรงอะไรมากมายขนาดเนี้ยแต่ไม่ได้เลยคนที่รวยคือพี่น้องแมคโดนัลด์นู่นซึ่งมันแฟร์เหรอหรือมันไม่แฟร์ก็เขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์มันก็อาจจะแฟร์ก็ได้ปะไม่แน่ใจและแล้วตอนนั้นเองคู่หูของเขานะคะก็คือแฮร์รี่เนี่ยมานำเสนอไอเดียสุดปังค่ะก็คือวิธีการที่เขาจะสามารถสร้างกำไรเพิ่มขึ้นได้แบบที่ไม่ผิดสัญญาด้วยนั่นก็คือให้แมคโดนัลด์ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สิเลได้ยินแล้วแบบงงอะไรวะเราทำธุรกิจอาหารอยู่ดีๆจะให้มาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไซอ่านไซก็งงว่าแบบอสังหายังไงไหนแฮร์รี่นายค่อยๆเล่าดิแฮร์รี่บอกว่าคืองี้นะเราก็สร้างบริษัทขึ้นมาใหม่เอาให้ชื่อว่า Franchise Realty Corporation ซึ่งเป็นบริษัทที่แยกออกมาจาก McDonald System Incorporated บริษัทดั้งเดิมที่เรย์ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะและที่สำคัญเนี่ยไอ้บริษัทเนี่ยคือแยกจากบริษัทที่เรย์เคยตั้งขึ้นมาแล้วก็เซ็นสัญญากับ McDonald ใช่ปะเพราะฉะนั้นสัญญาที่เคยทำขึ้นไม่เกี่ยวกับบริษัทนี้ค่ะแยกกันแล้วสิ่งที่ Franchise Realty Corporation จะทำก็คือก็ต้องเป็นคนหาสาขาอยู่แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นพอหาสาขาได้ก็ซื้อที่ดินตรงนั้นก่อนพอซื้อที่ดินตรงนั้นเสร็จก็ไปหาผู้ประกอบการ Franchise McDonald มาลงโดยที่จะเก็บเป็นค่าเช่าหรือว่าส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้จากผู้ประกอบการที่ทำร้านอาหารตรงนั้นก็คือทำ McDonald ตรงนั้นนั่นแหละวิธีนี้จะทำให้แฮร์รี่และเรย์มีอำนาจขึ้นมาเหนือทั้งผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการแฟรนไชส์แล้วก็เหนือเจ้าของแฟรนไชส์ได้ด้วยเพราะอย่างแรกเลยนะบริษัทที่ตั้งขึ้นมาใหม่ที่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันแยกตัวออกมาจากบริษัทเดิมที่เคยไปเซ็นสัญญากับพี่น้องแมคโดนัลด์ไว้เพราะฉะนั้นมันอิสระมากขึ้นค่ะอย่างที่2คือพวกเขาเนี่ยจะมีอำนาจในการที่จะต่อรองกับผู้ประกอบการแฟรนไชส์มากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาจะสามารถพูดได้ว่าถ้าใครไม่รักษาคุณภาพความสะอาดบริการอะไรให้ดีเนี่ยนะมีสิทธิ์ไม่ได้ต่อสัญญานะและอย่างที่3นะคะก็คือมันจะสร้างรายได้ให้กับเรย์กับแฮร์รี่มากขึ้นค่ะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินนี่เขาก็สามารถทำรายได้จากการ
จะเก็บค่าเช่าก็ได้หรือว่าจะเก็บส่วนแบ่ง GP จากรายได้ที่ร้านนั้นทำได้ก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าจะจ่ายเป็น GP นะคะก็จะอยู่ที่ 8.5% ค่ะเป็น 8.5% ที่เพิ่มมาจาก 1.4% ที่พวกเขาต้องได้กันอยู่แล้วซึ่งหมายความว่ายิ่งผู้ประกอบการทำเงินได้มากเกรย์กับแฮร์รี่ก็จะยิ่งรวยมากขึ้นด้วยนอกจากนี้นะคะพอเขาได้ผู้ประกอบการแล้วเนี่ยเขายังสามารถเก็บมัดจำล่วงหน้าจากผู้ประกอบการมาได้แล้วเอามัดจำอันนี้ไม่ว่าจะมาเป็นดาวที่ดินก่อนก็ได้หรือว่าเอาไปสร้างร้านบนที่ดินนั้นก็ได้โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลยค่ะก็จะทำให้ในงบดุลของบริษัทแฟรนไชส์เรียลตี้เนี่ยนะคะมีสินทรัพย์ในงบดุลเยอะแล้วมันจะทำให้ดูมีเครดิตแล้วก็จะสามารถทำอะไรมีเครดิตกู้ง่ายไงหลังจากนั้นเรย์ก็คือทำวิธีนี้เลยค่ะเวลาที่จะเปิดสาขาใหม่ก่อนจะเปิดสาขาทำไงไปซื้อที่ดินตรงนั้นไว้ก่อนแล้วค่อยให้ผู้ประกอบการมาตั้งร้านทีนี้ภายในปี1960ค่ะเรย์ก็คือสามารถเปิดสาขาแมคโดนัลด์ไปทั่วประเทศได้มากถึง228สาขาไปเลยซึ่งเรย์นะคะพอได้เริ่มลุยงานทำเงินได้เยอะขึ้นก็ยิ่งลุยเยอะขึ้นเฮ้เราลุยงานกันเลยจนกระทั่งวันดีคืนดีค่ะกามเทพก็ดันแผลงสอนฟิวลงมาปักลงไปบนอกเรย์นะคะให้ไปตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะชื่อว่าโจแอนสมิธซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยความรักมันจะไม่ได้ราบรื่นหรอกนะคะเพราะว่าโจแอนสมิธเป็นภรรยาของผู้ประกอบการแฟรนไชส์แมคโดนัลด์คนหนึ่งค่ะแต่ว่านะคือพวกเขาก็มีโอกาสที่จะได้แบบร้องเพลงด้วยการเล่นเปียโนด้วยกันจำได้เปล่าว่าเรย์เป็นนักเปียโนมาก่อนและที่สำคัญนะสิ่งที่โจแอนที่เขาเพิ่งเจอแล้วกำลังจะตกหลุมรักเนี่ยไม่เหมือนกับอีเฟลคือภรรยาของเรย์ที่เขาแต่งงานด้วยตั้งแต่ตอนอายุ20เนี่ยสิ่งที่โจแอนกับอีเทลไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือโจแอนเขามีความหลงไหลในเรื่องเดียวกันกับเรย์ค่ะก็คือโจแอนหลงไหลในธุรกิจของแมคโดนัลด์มากๆก็เลยทำให้เรย์กับโจแอนเนี่ยนะคะคุยกันถูกคอมากถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจแมคโดนัลด์การแบบเติบโตของมันการที่มันจะขยายออกไปแล้วโจแอนก็คือชื่นชอบวิธีการบริหารงานของเรย์มากมันก็เลยทำให้เรย์เนี่ยนะคะตกหลุมรักโจแอนอย่างจังแล้วก็ตกหลุมรักเร็วมากด้วยค่ะแล้วพอมันแบบว่าคลั่งรักขนาดนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่เรย์ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เขาก็ทำก็คือก็ไปบอกอีเฟลเลยว่าหย่ากันเถอะพอหย่ากับอีเฟลได้เนี่ยนะคะเรย์ก็เลยไปขอโจแอนแต่งงานคือถามว่าโจแอนรักเรย์ไหมก็ตกหลุมรักเรย์เหมือนกันแต่ด้วยความที่แบบโจแอนก็ผู้หญิงแต่งงานแล้วเนาะพอโดนเรย์ขอแต่งงานเขาเลยต้องตอบเรย์ไปอย่างนี้ว่าขอเวลาให้ฉันคิดดูก่อนได้ไหมเรย์ก็ต้องตอบว่าได้เนาะโอเคตัดเรื่องความรักไปก่อนมันมีสิ่งสำคัญที่เรย์จะต้องทำก่อนเลยตอนนี้นั่นก็คือหาวิธีการที่จะกำจัดคนที่เป็นอุปสรรคกับความฝันของตัวเองออกไปค่ะคือต้องหาวิธีการกำจัด2พี่น้องแมคโดนัลด์ออกจากทางให้ได้วันหนึ่งนะคะเรย์ก็เลยโทรไปหา2พี่น้องแมคโดนัลด์เลยค่ะบอกว่าฉันมีข้อเสนอฉันก็คือเรย์จะขอซื้อกิจการแมคโดนัลด์แบบสมบูรณ์คือซื้อแบบหมดเลยคุณไปคิดมาเลยนะว่าจะขายเท่าไหร่หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะพี่น้องแมคโดนัลด์โทรกลับมาหาเล่เลยบอกว่าโอเคจะซื้อใช่ปะซื้อทั้งหมดเลยใช่ปะได้ขายให้เล่ถามเท่าไหร่พี่น้องแมคโดนัลด์บอก$2,700,000สหรัฐจ้ะซึ่งตอนนั้นนะคะเงิน$2,700,000สหรัฐในปี1960เนี่ยมันจะมีมูลค่าเทียบเท่ากับประมาณ$28 ล้านสหรัฐในปัจจุบันซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับเรย์แต่ถามว่าเรย์สู้ไหมเรย์สู้จ้ะเพราะเลคิดเลยว่าถ้าดีลนี้สำเร็จถ้าหาเงินมาซื้อได้นี่คือทั้งหมดที่เขาต้องการแล้วโชคดีนะที่เรย์มีแฮร์รี่ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยเขาก็แบบมีเส้นสายกับผู้มีอำนาจใน Wall Street อะไรใดๆอย่างนี้นะก็เลยสามารถหาเงินกู้มาซื้อกิจการแมคโดนัลด์ได้แล้วตอนแรกที่ดีลกันไว้พี่น้องแมคโดนัลด์ถามเลยใช่ป่ะว่าจะซื้อทั้งหมดใช่ไหมถ้าจะซื้อทั้งหมดคือ$2,700,000แต่ตอนที่จะมาจ่ายเงินกันจริงๆพี่น้องแมคโดนัลด์ดันบอกว่าเอางี้ละกันก็เอาไปให้หมดแหละแต่ขอเหลือสาขาต้นตำรับที่พวกเราเป็นคนสร้างขึ้นมาได้ไหมเลบอกได้เหรอก็ตอนแรกบอกขายหมดไงถ้าเกิดว่าจะเอาไอ้สาขานั้นไว้ลดราคาได้ไหมล่ะซึ่งไอ้พี่น้องแมคโดนัลด์ก็บอกว่าไม่ลดได้ไหมล่ะเลแบบโมโหมากพูดอย่างแล้วตอนจะจ่ายเงินเอาอีกอย่างนึงดีลนี้เอาจริงๆเกือบล่มแล้วนะจนมาจบว่า
เลพูดไม่เอาก็ได้สาขานั้นอะถ้าเกิดว่ายู2คนอยากเก็บไว้อะเก็บไว้เลยแต่ห้ามใช้ชื่อแมคโดนัลด์นะซึ่งพี่น้องแมคโดนัลด์แบบก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อสาขานั้นชื่อว่า The Big M พอเรนะเขาแบบจ่ายเงิน$2,700,000 สหรัฐไปเรียบร้อยปิดดีลซื้อแมคโดนัลด์มาเป็นของตัวเองได้เนี่ยมันก็ปิดมาได้แบบโมโหอ่ะเพราะว่าทะเลาะกับ2พี่น้องแมคโดนัลด์นี้มาตลอด7ปีแถมตอนจบนะเหมือนจะจบดีอยู่แล้วดันจบไม่ดีอีกเลโกรธมากจ้าแล้วก็คิดขึ้นมาว่าอยากแก้แค้นอะขอหน่อยแล้วกันทันทีที่2พี่น้องแมคโดนัลด์นะเจอรถปากกาเซ็นลายเซ็นลงไปปิดจบดีลนะสิ่งแรกที่เรย์พูดกับลูกน้องวันนั้นก็คือปกติอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพยาบาทใครหรอกนะแต่ขอจัดการไอ้ลูกหมา2ตัวนี้สักหน่อยงานแรกของเรย์หลังจากที่ปิดดีลซื้อแมคโดนัลด์มาได้คืออะไรคือไปเปิดร้านแมคโดนัลด์ในซอยติดกับ The Big M ค่ะด้วยเป้าหมายเดียวเลยก็คือทำให้ The Big M เจ๊งและเรย์ทำสำเร็จค่ะเพราะว่า The Big M สู้แมคโดนัลด์ที่มาเปิดติดกันไม่ได้ความฝันของ2พี่น้องแมคโดนัลด์ที่อยากจะเก็บร้านต้นตำรับเอาไว้ให้เป็นที่ระลึกก็คือพังทลายไปเรียบร้อยคงสะใจเรย์นะเสร็จแล้วทีนี้เรย์กับแฮร์รี่เขาก็ไปรวมบริษัทที่เป็น McDonald's System Incorporate กับ Franchise Realty Corporation ที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยให้มันเข้ามาด้วยกันแล้วตั้งชื่อใหม่ว่า McDonald's Corporation และที่สำคัญเรย์ลบประวัติศาสตร์ของแบรนด์ลบชื่อไอ้2พี่น้อง McDonald's นั่นออกไปแล้วเรย์เนี่ยนะคะเขาก็เรียกตัวเองเลยว่าผู้ก่อตั้งแล้วเขาก็ยังใส่ลงไปในประวัติศาสตร์ของ McDonald's นะคะว่าแฟรนไชส์แรกของเขาในรัฐอิลลินอยส์คือ McDonald's Number 1 ค่ะที่สำคัญนะไม่ได้ลบแค่ชื่อ2พี่น้อง McDonald's ลบร้านที่เป็นต้นฉบับของ McDonald's ออกไปด้วยโกรธจริงเสร็จสับเรียบร้อยโอ้โหเลแบบสะใจมากๆเลยนะคะหลังจากที่เอาปิดดีลซื้อ McDonald's เสร็จกำจัด2พี่น้องนั้นเสร็จแถมได้แก้แค้นคืนด้วยเนี่ยนะเลแบบแฮปปี้มากค่ะแล้วหลังจากที่มีเรื่องดีๆในชีวิตเรเกิดขึ้นนะคะก็มีโทรศัพท์สายนึงเข้ามาเป็นโทรศัพท์จากใครรู้ไหมโทรศัพท์จากโจแอนค่ะผู้หญิงคนนั้นแหละที่เขาหย่ากับอีเฟลภรรยาเดิมของเขาเพื่อที่จะมาขอโจแอนแต่งงานในที่สุดโจแอนก็ไปคิดสระตะมาเรียบร้อยแล้วว่าจะตอบเรย์ยังไงกับสิ่งที่เรย์ขอเอาไว้ก่อนหน้านี้คือเรย์ขอโจแอนแต่งงานใช่ไหมโจแอนโทรมาบอกว่าฉันไม่สามารถทำให้แม่แล้วก็ลูกสาวของฉันผิดหวังได้ฉันว่าฉันคงต้องปฏิเสธคุณนะตืดสัญญาณขาดหายแกเลอกหักวางสายปุ๊บนั่งมองฟ้าเลยทุกอย่างว่างเปล่าก็ได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วเนาะแต่ความรักมันบังคับกันไม่ได้ใช้เงินซื้อก็ไม่ได้อกหักนั่นแหละทีนี้คนอกหักมักจะทำอะไรไหนใครเคยอกหักบอกดิคนอกหักเนี่ยนะมันมักจะต้องแบบทุ่มเทให้กับการทำงานหาอะไรทำให้มันบีซี่เข้าไว้ทำทุกอย่างอะไรก็ได้เพื่อให้ลืมเธอและแล้วก็ถึงเวลาที่ McDonald's จะต้องครองตลาดโลกในปี 1961 แมคโดนัลด์มีทั้งหมด228 สาขาละซึ่งเยอะแต่ยังไม่เยอะพอที่จะเป็นที่รู้จักแบบป๊อปปูล่าขนาดนั้นและยังไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าจะไประดับโลกด้วยเลเขาก็แบบคิดไปเรื่อยๆว่าทำยังไงเขาถึงจะไประดับโลกได้ใช่ป่ะเริ่มจากว่าโอเคเขาคิดว่าการที่จะไประดับโลกได้เนี่ยแมคโดนัลด์จำเป็นที่จะต้องมีไอเดียมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาตลอดเวลาวิธีที่เขาใช้ก็คือเขาจะเลือกผู้ประกอบการแฟรนไชส์ตั้งแต่แรกว่าจะต้องเป็นคนหนุ่มสาวไฟแรงนะที่มีความกระหายในความสำเร็จมากๆแล้วสิ่งที่เรย์ทำก็คือเขาสนับสนุนให้เจ้าของแฟรนไชส์ทั้งหลายเนี่ยนะคะแบบนำเสนอไอเดียแล้วเขาโอบรับแล้วเขาเอามาปรับใช้โดยที่จะมีการตั้งมาตรฐานไม่ให้ออกจากกรอบก็คือคุณภาพบริการและความสะอาดอันนี้ห้ามล้ำคือทุกคนจะต้องรักษาคุณภาพนี้ให้ได้นอกจากนั้นถ้าเกิดว่ามีไอเดียอะไรอยากทำนะเสนอมาเลยแล้วพอใครเสนอไอเดียออกมาเนี่ยเรย์เขาก็จะให้ทดลองทำกันในระดับท้องถิ่นก่อนแล้วถ้าเกิดว่าทำในระดับท้องถิ่นแล้วมันดีเรย์ก็จะแบบเอาไอเดียนี้ขยายไปทำกันทุกร้านเลยแปลว่าคุณที่ไปทำแฟรนไชส์กับเรย์เนี่ยแล้วมีไอเดียอะไรใหม่ๆเสนอเลยเขารับคนก็จะยิ่งอยากเสนอไอเดียใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่แบบผู้ประกอบการที่แบบเฮ้ยไม่ได้นะอันห้ามอันนี้ห้ามต้องได้รับอนุญาตก่อนอะไรเงี้ยอึดอัดตายเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของ McDonald's ที่ดีเพราะว่าวัฒนธรรมนี้นะมันทำให้เกิดมาสคอตชื่อดังเลยค่ะก็คือ Ronald McDonald ที่แบบว่านั่งจะเท้าคาง
หรือว่านั่งเตะเท่ๆอยู่หน้าร้านแมคโดนัลด์ทุกสาขาทั่วโลกกำเนิดเป็น Happy Meal แกมีใครไม่เคยกิน Happy Meal ไหม Happy Meal ที่แบบว่ามันคือเซตแฮมเบอร์เกอร์เด็กที่มันมาพร้อมของเล่นแล้วเป็นของเล่นที่แบบบางทีของเล่นมีเป็นเซตอีกคือสะสมได้แล้วเด็กทุกคนรัก Happy Meals มากซึ่งมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่เจ๋งมากๆเพราะว่ามันคือการสร้างให้ลูกค้าของ McDonald's รัก McDonald's ตั้งแต่เป็นเด็กเลยอะมันผูกพันแต่มันก็เป็นฟาสต์ฟู้ดนะก็อ้วนอยู่แล้วก็ยังมีไอเดียเจ๋งๆอย่างอื่นอีกอย่างเช่นแบบBig Mac Drive to หรือว่า Playland ที่ McDonald's เคยเล่นไหมและแล้วในปี 1965 นะคะเรย์ก็สามารถที่จะพาแมคโดนัลด์เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้ซึ่งทำให้แมคโดนัลด์นะคะกลายเป็นเชนฟาสต์ฟู้ดแห่งแรกเลยในโลกที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ซึ่งตอนนั้นเรย์เขาก็เริ่มถอยบทบาทของตัวเองมานิดนึงแล้วก็มอบหมายให้กับน้องเฟร็ดจำน้องเฟร็ดได้ไหมที่เคยมาเป็นเด็กทอดแฮมเบอร์เกอร์ตั้งแต่อายุ23แล้วเรย์ไปเห็นแล้วแบบหน่วยก้านดีมาช่วยงานดีกว่าตอนนั้นเป็นรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเนาะตอนนี้ค่ะเรย์เขาเรียกว่าอะไรเลื่อนตำแหน่งให้เฟร็ดค่ะขึ้นมาเป็นระดับ CEO เลยแล้วตอนนี้เรียกน้องเฟร็ดไม่ได้แล้วนะเพราะเขาเป็น CEO แล้วเฟร็ดเนี่ยเป็นคนที่สามารถพาแมคโดนัลด์ออกไปสู่ตลาดโลกได้จริงๆค่ะแล้วจะบอกเลยว่าเชนร้านอาหารในสหรัฐอเมริกาวันนั้นต่อให้เป็นแบบเชนใหญ่แค่ไหนนะก็ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จในการที่จะออกสู่ตลาด international ได้แต่เฟร็ดทำได้ทำให้แมคโดนัลด์ประสบความสำเร็จในตลาด international ได้แล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแม้กระทั่งเรย์เคยทำยังไม่สำเร็จเลยทุกคนไปตกม้าตายตรงไหนหรือว่ากับตลาดสากลทุกคนไปพังเละเทะเลยตรงที่พอข้ามประเทศไปแล้วเนี่ยพยายามจะปรับเมนูให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของประเทศนั้นรายไหนรายนั้นพังหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟร็ดทำและประสบความสำเร็จในการก้าวสู่ตลาดโลกก็คือเอาแมคโดนัลด์เนี่ยนะไปลงที่ประเทศญี่ปุ่นและไม่เปลี่ยนอะไรเลยในอเมริกาเป็นยังไงแมคโดนัลด์ในประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นเลยปรากฏว่าปังค่ะประสบความสำเร็จค่ะป๊อปปูล่ามากคนญี่ปุ่นชอบมากซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยนะนอกจากที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ยังใช้ได้กับอีกหลายประเทศเลยค่ะที่แมคโดนัลด์เนี่ยไปทำการตลาดนะคะทำให้ในปี 1974 แมคโดนัลด์มีมากถึง 500 สาขาทั่วโลกเลยตอนนี้เนี่ยก็คือผู้ประกอบการแฟรนไชส์ของแมคโดนัลด์เยอะมากนะคะเรย์ก็ต้องออกมากล่าวสุนทรพจน์หน่อยแหละกล่าวสุนทรพจน์กับผู้ประกอบการทั้งหลายและแล้ววันนั้นปรากฏว่าท่ามกลางฝูงชนมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้นนั่นก็คือโจแอนคนที่ทำให้เรย์อกหักมาตั้งหลายปีนั่นแหละค่ะพอเรย์เห็นโจแอนปุ๊บก็เสาะแทรกเข้าไปในสุนทรพจน์เลยนะคะว่าชีวิตเนี้ยผมประสบความสำเร็จผมได้ทุกอย่างที่ผมต้องการละขาดก็แค่หยุดอยู่แค่นั้นเลยมองไปที่โจแอนทำเอาคนอื่นงงกันหมดเลยพูดเรื่องอะไรวะแล้วก็งงไปอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าจบแล้วสุนทรพจน์มีแค่นั้นแล้วพอจบงานเรียบร้อยวันนั้นก็ปรากฏว่าจบงานทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้วก็เหลืออยู่แค่เรย์กับโจแอนเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้พวกเขาสองคนเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้เล่นเปียโนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งได้ร้องเพลงโปรดที่เคยร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้โจแอนมาพร้อมกับมีเรื่องที่จะบอกเรย์ด้วยนะคือโจแอนเขามาบอกเรย์ค่ะว่าตอนนี้ฉันไม่สนใจอะไรแล้วนะเพราะว่าสิ่งเดียวที่ฉันต้องการก็คือแต่งงานกับคุณในที่สุดทรายอ่านถึงตรงนี้แล้วก็คือแบบนี่ไงบางอย่างเนี่ยคือการที่เราไม่ได้มันตอนนั้นไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ใช่ของเราเลยตลอดไปโชคชะตาอาจจะอยากให้เรย์ทำสิ่งที่เรย์ต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะให้เรย์ได้แบบได้อยู่กับรักแท้อย่างที่บอกแบบรักแท้ถ้ามันเป็นคู่กันนะต่อให้วันนี้มันไม่ใช่วันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันยังไงแต่มันอาจจะใช่ก็ได้แต่คือจะบอกว่าเนี่ยช่องทรายมันนี่มอนสเตอร์แกเป็นช่องการเงินค่ะกลับมานี่ก็คือเรื่องราว15 ปีของเรย์ที่เขาสร้างอาณาจักรแมคโดนัลด์ขึ้นมานะคะจนกระทั่งแบบเฉดหัวผู้ก่อตั้งออกไปได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะเอาแมคโดนัลด์เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้สามารถที่จะขยายแมคโดนัลด์ให้เป็นอาณาจักรแบบมีอยู่ทั่วทุกมุมหัวถนนใหญ่ของโลกได้เลยจนกระทั่งวันนี้แมคโดนัลด์มีมากกว่า 40,000 สาขาใน100 ประเทศทั่วโลกกับการขายแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วมากกว่า 300,000 ล้านชิ้นแล้ววันนี้นะมูลค่าการตลาดของแมคโดนัลด์คือมากกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐติดอันดับ1ใน50 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของโลกและแถมนะทุกๆปีที่แมคโดนัลด์มีการเฉลิมฉลอง Founder Day เรย์ก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า Founder Day ของแมคโดนัลด์เขาจัดขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมฉลองและให้เกียรติกับเรย์คร็อกไม่ใช่พี่น้องแมคโดนัลด์ที่เป็นคนให้กำเนิดแมคโดนัลด์ขึ้นมาค่ะ